สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะขอพูดถึงอุปกรณ์หูฟังนะครับเป็นหูฟังแบบออนเอียร์นะครับหรือว่าปิดที่หูนะครับตัวนี้นะครับเป็นหูฟังยี่ห้อออกัสนะครับรุ่น EP650B นะครับเป็นหูฟังบลูทูธไวเลสนะครับซึ่งมีไมโครโฟนนะครับในตัวด้วยแล้วก็สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้2ตัวนะครับแล้วก็เป็นบลูทูธเวอร์ชัน 4.2 นะครับแล้วก็ยังรองรับโคเด็กแบบ aptX ด้วยนะครับแล้วก็ LL ตรงนี้นะครับ low latency นะครับก็คือมันจะช่วยทำให้การดีเลย์ของเสียงเนี่ยลดลงไปได้เยอะเลยนะครับ enhance ในเรื่องของ sound quality ได้นะครับมีฟังก์ชันของ NFC นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะแท็บแล้วก็ pairing กันได้แบบอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็มี USB นะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะใช้standard 3.5 audio jack ได้ด้วยนะครับก็คือเสียบสาย USB กับคอมก็ได้หรือว่าจะเสียบเป็น audio jack ก็ได้อีกเหมือนกันนะครับนอกจากนั้นนะครับก็ยังจะมีแอปพลิเคชันที่ยังสามารถที่จะใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ทั้ง iOS ด้วยนะครับอันนี้ก็คือฟังก์ชันมาตรฐานมันนะครับแล้วก็นี่ครับสแตนด์บายได้ถึงไม่ใช่สแตนด์บายครับใช้งานนะครับได้ถึง10 ชั่วโมงนะครับนี่ก็คือ August EP650B นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกล่องกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างนะครับครับในกล่องก็มีอุปกรณ์อยู่ไม่กี่ชิ้นนะครับก็จะมีเจ้าหูฟังนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็มีสายนะครับก็จะเป็นสาย 3.5 นะครับ to 3.5 นะครับก็จะเป็นสายแจ็ค 3.5 กับ 3.5 นะครับ audio jack นะครับแล้วก็สาย USB นะครับข้างหนึ่งเป็น USB มาตรฐานอีกข้างหนึ่งเป็น micro USB นะครับคู่มือนะครับ user manual นะครับแล้วก็ custom sound นะครับอันนี้เป็น user manual ของแอปพลิเคชันนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าในส่วนของตัวหูฟังเป็นยังไงนะครับครับสำหรับตัวหูฟังนะครับเมื่อกางออกนะครับก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับยางฟองน้ำนุ่มไหมนุ่มมากเลยครับแล้วก็ด้านบนเป็นยังไงก็นุ่มอีกเช่นกันนะครับตรงนี้นะครับเป็นพลาสติกนะครับซึ่งให้ผิวสัมผัสนุ่มๆนิดนึงนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าลองใช้ยาวๆแล้วมันจะเหนียวหรือเปล่านะฮะแต่ตอนนี้มันไม่เหนียวนะครับก็ดูจับแล้วนุ่มมือดีนะครับแล้วก็ด้านนี้นะครับก็เป็น audio panel นะครับสำหรับที่จะใช้ในการที่จะหยุดเล่นเพลงนะครับเปลี่ยนเพลงนะครับหรือว่าเพิ่มลดเสียงก็ได้นะครับสำหรับอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นนี่ครับสัญลักษณ์ออกัสนะครับแล้วก็จะเป็นตัวบอกว่ามี NFC นะครับในนี้นะฮะเห็นไหมเอ่ยโอเคนี่นะครับแล้วก็บลูทูธนะครับด้านล่างนะครับก็จะมีช่องเสียบนะครับสำหรับ micro USB แล้วก็ไมโครโฟนอยู่นะครับส่วนอีกข้างหนึ่งนะครับก็จะเป็น audio jack 3.5 นะครับปรับขนาดได้ไหมได้แน่นอนครับนี่นะฮะก็เลื่อนออกมานะครับปรับให้ขนาดพอดีกับศีรษะแล้วก็บริเวณหูนะครับโอเคฮะก็ประมาณนี้ก่อนนะครับคร่าวๆสำหรับเรื่อง quality เสียงนะครับเดี๋ยวจะกลับมาเล่าให้ฟังกันอีกทีนึงนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ